อย่างอันนี้จะเป็นตู้นะคะตัวนี้ไมโครเวฟค่ะตัวนี้คิชเช่นเอทค่ะเครื่องตีนะคะแล้วเพื่อนๆถ้าเกิดทำ3ตัวนี้ได้นะเพื่อนๆก็สามารถไปครีเอทได้เลยนะคะว่าจะทำแบบไหนตัวไหนนะคะ
เรานะคะแล้วเพื่อนๆถ้าเกิดทำ3ตัวนี้ได้เนาะเพื่อนๆก็สามารถไปครีเอทได้เลยนะคะว่าจะทำแบบไหนตัวไหนนะคะอันนี้ทำเสร็จไว้เรียบร้อยละอันนี้เป็นหม้อนี่อันนี้เป็นเค้กนี่เห็นไหมคือทำให้เขาแห้งทิ้งไว้เตรียมไปนะคะอันนี้อะไรเอ่ยใครทายถูกบ้างนมค่ะนมอันนี้ต้องถูกแน่ๆไข่นะคะอันนี้ไข่ที่ตอกแล้วอยู่ในถ้วยพวกนี้ก็จะเป็นแป้งต่างๆเนาะหรืออาจจะทำแบบไม้โรลเพิ่มผ้าเช็ดมือเพิ่มอะไรเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันอีกทีนะว่ามันขาดอะไรบ้างนะแล้วเราค่อยทำตัวแต่งเพิ่มอีกทีนึงค่ะไปค่ะ